บ้านลานสวน EP นี้จะชวนคุณมาเรียนรู้คุณประโยชน์รวมถึงขั้นตอนในการทำปุ๋ยอินทรีย์ทั้งแบบน้ำหมักชีวภาพและปุ๋ยหมักแห้งจากอินทรีย์วัตถุเหลือใช้ในครัวและในสวนแบบง่ายๆเพื่อลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมีในการทำเกษตรแบบยั่งยืนทั้งอย่างปลอดภัยห่างไกลจากสารเคมีปนเปื้อนในพืชผักที่บริโภครวมถึงในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยที่ได้จากสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ต่างจากปุ๋ยเคมีที่ได้จากการสังเคราะห์องค์ประกอบธาตุขึ้นมาในธรรมชาติปุ๋ยอินทรีย์เกิดจากการย่อยสลายซากพืชและซากสัตว์โดยมีจุลินทรีย์ทำหน้าที่ย่อยสลายให้มีโมเลกุลขนาดเล็กลงจนพืชสามารถดูดซึมไปเลี้ยงต้นได้ข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์ช่วยปรับโครงสร้างของดินให้ร่วนซุยทำให้อากาศหมุนเวียนดีขึ้นรากพืชจึงเติบโตและหาอาหารเลี้ยงต้นได้ดียิ่งขึ้นช่วยเพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำและเก็บความชื้นให้แก่ดินช่วยรักษาสมดุลค่าความเป็นกรดด่างของดินทำให้เหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชอยู่เสมอช่วยเพิ่มธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมให้กับดินช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในดินทำให้อินทรีย์วัตถุถูกย่อยสลายได้เร็วยิ่งขึ้นไม่เป็นอันตรายใดๆต่อทั้งคนสัตว์พืชและสภาพแวดล้อมไม่ทิ้งสารพิษตกค้างในพืชและระบบนิเวศข้อด้อยของปุ๋ยอินทรีย์มีปริมาณธาตุอาหารหลักสำหรับพืชน้อยกว่าปุ๋ยเคมีใช้เวลาย่อยสลายนานกว่าที่พืชจะสามารถดูดซึมไปเลี้ยงต้นได้เมื่อเทียบกับปุ๋ยเคมีแล้วอาจจะมีต้นทุนที่สูงกว่าเพราะจะต้องใช้ในปริมาณที่มากกว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ประเภทปุ๋ยคอกที่ไม่ผ่านการหมักหรือตากแห้งอาจจะมีโรคพืชและแมลงศัตรูพืชติดมาด้วยทำให้เกิดการแพร่ระบาดได้ประเภทของปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยที่ได้จากการนำซากพืชซากสัตว์นำมาหมักเพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลายโดยผลที่ได้จากการย่อยสลายก็คือธาตุอาหารชั้นดีสำหรับพืชนั่นเองปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์ที่สามารถนำไปใช้กับพืชได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการใดๆแต่การนำไปใช้จะต้องคำนึงถึงโรคพืชและแมลงที่อาจจะติดมาด้วยปุ๋ยพืชสดเป็นปุ๋ยที่ได้จากพืชทั้งต้นนิยมใช้พืชล้มลุกตระกูลถั่วเพราะจะให้ธาตุไนโตรเจนในปริมาณที่สูงโดยจะไถกบและปล่อยให้พืชสดนั้นค่อยๆย่อยสลายตามธรรมชาติปุ๋ยอินทรีย์สูตรโฮมเมดปุ๋ยน้ำจากเศษผักและผลไม้วัตถุดิบที่ใช้เศษผักหรือผลไม้3ส่วนน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมน้ำ EM 100มิลลิลิตรน้ำสะอาด5ลิตรขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกหั่นผักหรือผลไม้ให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในภาชนะทึบแสงที่มีฝาปิดขั้นตอนที่2ละลายน้ำและน้ำตาลทรายแดงให้เข้ากันดีจากนั้นเติมหัวเชื้อ EM 100มิลลิลิตรคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนำไปเทในภาชนะหมักหากทำในปริมาณมากก็ให้เพิ่มปริมาณน้ำตาลทรายแดงและ EM ให้มากขึ้นตามสัดส่วนทั้งนี้ปริมาณของเหลวจะต้องท่วมผักพอดีจากนั้นปิดฝาให้สนิทเก็บเอาไว้ในที่ร่มมันเปิดฝาคนทุกๆสัปดาห์เมื่อหมักครบ3 เดือนก็ให้กรองเอาเฉพาะน้ำมาใช้
ในอัตราส่วนน้ำหมัก20ซีซีต่อน้ำสะอาด1ลิตรฉีดพ่นที่ใบหรือลาดที่โคนต้นปุ๋ยหมักแบบแห้งวัตถุดิบที่ใช้อินทรีย์วัตถุที่ได้จากพืชเช่นใบไม้สดหรือแห้งหญ้าฟางจำนวน4ส่วนมูลสัตว์แห้งจำนวน1ส่วนน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมน้ำสะอาด5ลิตรน้ำ EM 100มิลลิลิตรขั้นตอนในการทำแรกสุดให้แบ่งใบไม้แห้งและปุ๋ยคอกออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันเพื่อที่จะแบ่งหมักออกเป็น2ชั้นหากหมักในปริมาณที่มากก็สามารถแบ่งหมักได้มากกว่า2ชั้นชั้นที่1เทใบไม้ลงภาชนะหมักตามด้วยโรยมูลวัวบางๆให้กระจายทั่วทั้งกองขั้นตอนนี้ไม่ควรกดอัดกองปุ๋ยนะครับเพราะจะทำให้กองปุ๋ยแน่นและอากาศระบายไม่ดีเท่าที่ควรทำให้กระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ต้องใช้เวลานานขึ้นขั้นตอนต่อมาให้ผสมน้ำสะอาด5ลิตรเข้ากับน้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมคนให้น้ำตาลทรายแดงละลายดีจากนั้นเติม EM 100มิลลิลิตรลงไปคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนำไปลดกองปุ๋ยหมักให้ชุ่มสำหรับไข่ที่ไม่มี EM ก็สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง100มิลลิลิตรผสมกับน้ำเปล่า5ลิตรโดยไม่ต้องผสมน้ำตาลทรายแดงนำไปใช้ในขั้นตอนนี้แทนก็ได้เช่นกันในกรณีที่หมักในปริมาณมากก็ให้เพิ่มปริมาณส่วนผสมทั้งหมดขึ้นตามสัดส่วนการนำน้ำจุลินทรีย์มาใช้ในขั้นตอนนี้ก็เพื่อเป็นการเร่งปฏิกิริยาย่อยสลายและย่นระยะเวลาในการหมักให้เร็วยิ่งขึ้นแต่หากไม่สามารถหาได้ก็ใช้เพียงน้ำเปล่าก็ได้เช่นกันสำหรับกองปุ๋ยหมักชั้นที่2ก็ให้ทำเหมือนชั้นแรกแต่ให้ปิดกองปุ๋ยด้านบนสุดด้วยใบไม้อีกครั้งเพื่อเป็นการรักษาความชื้นอย่าลืมลดด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำผสม EM ทุกครั้งเมื่อเสร็จจากขั้นตอนในแต่ละชั้นและทุกๆ7วันให้ใช้ไม้เจาะกองปุ๋ยให้ลึกถึงก้นภาชนะจากนั้นให้นำน้ำผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือ EM ลาดตามลงไปที่รูที่เจาะรวมถึงลาดลดที่กองปุ๋ยทั้งกองให้ชุ่มหากเป็นปุ๋ยกองใหญ่ก็ให้เจาะห่างกันประมาณ20เซนติเมตรทั่วทั้งกองระหว่างขั้นตอนในการหมักนี้ให้ใช้น้ำเปล่าลดกองปุ๋ยทุกๆวันสลับกับการเจาะกองปุ๋ยและเติมน้ำผสม EM ทุกๆ7วันให้ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ2เดือนจึงพร้อมนำมาใช้งานสัปดาห์สุดท้ายก่อนนำปุ๋ยไปใช้งานควรใช้ไดโคเดอร์มาผสมน้ำลาดลดให้ชุ่มทั้งกองเพื่อเป็นการกำจัดเชื้อราโรคพืชที่อาจตกค้างอยู่ในปุ๋ยและควรตากปุ๋ยให้แห้งก่อนนำไปใช้งานเพื่อเป็นการกำจัดไข่และตัวอ่อนของแมลงขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ